น้ำมันจะเยอะกว่านี้ นี่น้ำตกอยู่นี่ เดี๋ยวมันก็จะตกหน่อยใส นี่ชื่อน้ำตก ๆอ่า อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็สวย ใสที่แรกน้ำใสผมอยู่ก็ใสมากเลย ใสมาก โอ้โหฟังไม่รู้เรื่องอะ ใส